วันนี้เราจะมาเจาะลึกความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่าง จิต สมอง และพลังจิต ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้มากขึ้นหลายคนมักจะสับสนและใช้คำว่าจิตกับสมองสลับกันแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งสองสิ่งนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะสมองคืออวัยวะทางกายภาพที่จับต้องได้เป็นก้อนเนื้อสีชมพูที่อยู่ในกะโหลกศีรษะของเราประกอบด้วยเซลล์ประสาทและสารเคมีส่วนจิตคือพลังงานของความรู้สึกนึกคิดเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเรามองไม่เห็นแต่เรารับรู้ได้จากประสบการณ์ตรงเช่นความรู้สึกกลัวความดีใจความคิดถึงหรือความสงบลองนึกภาพง่ายๆสมองเปรียบเสมือนฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์ส่วนจิตคือซอฟต์แวร์ที่เป็นโปรแกรมในการสั่งการนักประสาทวิทยาระดับโลกอย่างดร.โจ ดิสเพนซาได้อธิบายไว้สั้นๆแต่ทรงพลังว่า Mind is the brain in action หรือจิตคือสมองที่กำลังทำงานนั่นเองนั่นหมายความว่าเมื่อสมองทำงานจิตก็เกิดขึ้นและที่น่าทึ่งคือเมื่อเราฝึกจิตได้ดีสมองก็สามารถเปลี่ยนแปลงตามได้ด้วยแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรลองมาดูเบื้องลึกการทำงานร่วมกันระหว่างสมองและจิตใจกันค่ะสมองของเราประกอบด้วยเซลล์ประสาทนับแสนล้านเซลล์และทุกความคิดที่เราสร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนจะส่งสัญญาณไฟฟ้าเคมี Electrochemical Signal ผ่านเซลล์ประสาทเหล่านี้สัญญาณเหล่านี้เรียกว่าสารสื่อประสาท Neurotransmitters หากเราคิดลบวิตกกังวลหรือเครียดสมองจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะสู้หรือหนี Fight or Flight เตรียมพร้อมรับมือกับอันตรายทำให้หัวใจเต้นเร็วและหายใจถี่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราคิดบวกมีความหวังมีความรักสมองจะหลั่งสารแห่งความสุขเช่นโดพามีนที่สร้างแรงบันดาลใจและออกซิโทซินหรือฮอร์โมนแห่งความผูกพันซึ่งทำให้เรารู้สึกมีความสุขและมีพลังดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าความคิดคือภาษาของจิตและสารเคมีคือภาษาของร่างกายความคิดจึงส่งผลกระทบต่อร่างกายเราโดยตรงในระดับชีวเคมีจากหลักการนี้ทำให้เราเข้าใจว่าความคิดของเราไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมอีกต่อไปและสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการคิดซ้ำๆสามารถเปลี่ยนสมองเราได้จริงๆเพราะสมองของมนุษย์มีคุณสมบัติที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งเรียกว่าความยืดหยุ่นของสมอง Neuroplasticity หรือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตามการใช้งานถ้าคุณคิดอะไรซ้ำๆทุกวันเช่นฉันไม่เก่งเลยหรือฉันต้องล้มเหลวแน่ๆเส้นทางประสาทนิวรอนพาธเวย์ในสมองของคุณจะเชื่อมโยงกันจนแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นรูปแบบถาวรของความคิดหรือที่เราเรียกว่านิสัยทางความคิดนั่นเองเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนโดยอ้างอิงจากนอร์แมน ดอยในหนังสือชื่อดังของเขา The Brain That Changes Itself 2007 ได้รวบรวมงานวิจัยจำนวนมากที่พบว่าคนที่ฝึกสมาธิหรือแม้แต่แค่จินตภาพ Visualization ซ้ำๆสามารถเปลี่ยนโครงสร้างทางกายภาพของสมองได้จริงซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าจิตสามารถกำหนดโครงสร้างของสมองได้โดยตรงตอนนี้เราเห็นแล้วว่าความคิดเปลี่ยนสมองได้แต่ยังมีอีกคำถามที่หลายคนสงสัยคือแล้วพลังจิตที่เป็นเหมือนพลังงานลึกลับที่ส่งออกไปนอกตัวเรามันคืออะไรกันแน่แล้วเราใช้งานได้จริงไหมเมื่อเราพูดถึงพลังจิต Psychic Energy หรือพลังจิตใต้สำนึก Subconscious Energy เรากำลังก้าวเข้าสู่แนวคิดที่ว่าจิตของเราสามารถส่งพลังงานออกไปนอกตัวได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยการเคลื่อนไหวทางกายภาพในมุมมองทางวิทยาศาสตร์
พลังจิตยังเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง แต่ก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกิดขึ้น อ้างอิงจากงานวิจัยของดร. วิลเลียม ทิลเลอร์จากสแตนฟอร์ด ยูนิเวอร์ซิตี้ ได้ชี้ให้เห็นว่าเจตนา intention ของมนุษย์มีผลต่อโครงสร้างของพลังงานในระดับควอนตัม quantum field ได้จริง ตัวอย่างหนึ่งคือ การทดลองให้นักปฏิบัติสมาธิเพ่งสมาธิไปยังแก้วน้ำ แล้ววัดผลพบว่า โครงสร้างโมเลกุลของน้ำเปลี่ยนไป จากการตั้งจิตเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างมาก ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องพลังจิตหรือไม่ แต่มีหลักฐานบางอย่างที่ทำให้เราเริ่มเห็นภาพว่า พลังงานเหล่านี้สื่อสารกับโลกได้อย่างไร และมันทำงานผ่านอะไรในร่างกายเราคำตอบก็คือคลื่นสมองและสนามพลังงานของเรานี่เองพลังจิตของเราสื่อสารกับโลกภายนอกผ่านคลื่นสมอง brain wave และสนามแม่เหล็กไฟฟ้า electromagnetic field ที่แผ่ออกมาจากร่างกายเราสมองของคนเราส่งออกคลื่นหลายระดับซึ่งบ่งบอกถึงสภาวะจิตใจที่แตกต่างกันไปเบต้าคลื่นความถี่สูงเป็นสภาวะที่เราตื่นตัวใช้ความคิดทั่วไปหรือกำลังเร่งรีบอัลฟาคลื่นแห่งความผ่อนคลายและมีสมาธิเช่นขณะที่กำลังอ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆทีตาคลื่นแห่งจิตใต้สำนึกเป็นช่วงที่จิตเปิดกว้างที่สุดเช่นขณะที่กำลังเคลิ้มก่อนนอนหรือขณะทำสมาธิลึกเดลต้าคลื่นความถี่ต่ำสุดเป็นสภาวะของการหลับลึกและการฟื้นฟูร่างกายแกมมาคลื่นความถี่สูงสุดแสดงถึงการมีสมาธิและสติขั้นสูงมากมักพบในสมองของนักบวชที่ฝึกมาอย่างยาวนานเมื่อเราฝึกสมาธิหรือทำการตั้งจิต intention setting เราจะลดคลื่นสมองลงมาสู่ระดับอัลฟาและทีตาซึ่งเป็นช่วงที่พลังจิตสามารถส่งสัญญาณออกไปหรือดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดอ้างอิงจากงานวิจัยจาก HeartMath Institute ชี้ให้เห็นว่าความสอดคล้องระหว่างคลื่นสมองและคลื่นหัวใจ Heart Brain Coherence สามารถช่วยเพิ่มสัญชาตญาณและความสามารถในการรับรู้ภายในได้เมื่อเราเข้าใจหลักการทำงานของคลื่นสมองและพลังงานแล้วคำถามต่อไปคือแล้วเราจะนำความรู้นี้มาใช้เพื่อเสริมพลังจิตและสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการได้อย่างไรนี่คือ5วิธีง่ายๆที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลย 1. สังเกตความคิดตัวเอง mindfulness มันสังเกตว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่เพราะไม่ใช่ทุกความคิดคือความจริงบางครั้งความคิดก็เป็นเพียงเสียงรบกวนในหัวเท่านั้น 2. ฝึกสมาธิหรือทำสมาธิเดิน meditation walking meditation การทำสมาธิช่วยลดคลื่นสมองให้เข้าสู่สภาวะอัลฟาและทีตาซึ่งเป็นประตูสู่จิตใต้สำนึก 3. ใช้คำพูด affirmation พูดประโยคยืนยันในเชิงบวกซ้ำๆเช่นฉันมีความสามารถหรือฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆเพื่อสร้างเส้นทางประสาทและคลื่นสมองใหม่ๆ 4. จินตภาพ visualization นึกภาพความสำเร็จความรักหรือชีวิตในฝันของคุณให้ชัดเจนและที่สำคัญคือต้องรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงแล้ว 5. ใช้พลังความรู้สึก emotion จิตจะมีพลังสูงสุดเมื่อมาพร้อมกับอารมณ์ที่รุนแรงและเป็นบวกเช่นความรักความศรัทธาความตื้นตันหรือความสุขเพราะอารมณ์คือตัวเร่งปฏิกิริยาของความคิดทั้งหมดนี้อาจจะดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ถ้าเราเข้าใจหลักการง่ายๆนี้แล้วเราจะรู้ว่าทุกๆวันเราไม่ได้แค่ดำเนินชีวิตไปตามโชคชะตาแต่เรากำลังสร้างชีวิตของเราขึ้นมาเองจากคลื่นความคิดและพลังจิตในทุกวินาทีที่สมองทำงานเมื่อเราเข้าใจพลังที่มองไม่เห็นเหล่านี้เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ไม่ได้ถูกกำหนดจากอดีตแต่ถูกสร้างจากความคิดในปัจจุบันทุกวินาทีและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆให้กับคนที่คุณรักและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆจากเราในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ